ข้อมูลอัปเดตจาก Facebook ของกองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force พร้อมกับข้อความว่าติดไว้ไม่ได้ต้องการใช้แต่เวลาใช้ต้องรวดเร็วไข่ยักษ์เบอร์0 GBU-10 ฝูงบิน701กองบิน7ยกระดับเตรียมความพร้อมติดระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์แบบ GBU-10 ขนาด 2,000 ปอนด์เข้ากับเครื่องบิน Gripen CD ทั้งนี้กองทัพอากาศจะดำเนินตามแนวทางอย่างสันติความพร้อมรบของเราในวันนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อรุกรานแต่มีไว้เพื่อป้องปรามและตอบโต้หากอธิปไตยของชาติถูกคุกคามฉลามร้ายแห่งอันดามันพร้อมปฏิบัติการทันที